สวัสดีทุกท่านครับกลับมาพบกันในคลิปนี้อีกครั้งครับเป็นกระจาดพลาสติกนะครับผมไม่ได้ใช้แล้วตัวนี้ก็คือจะมารียูสทำเป็นราวแขวนผ้านะครับผมด้านบนก็คือตากหมอนตากอะไรเล็กๆน้อยๆได้ครับผมโอเคครับติดตามชมกันครับ